อันวิรดุยามีฟิสซาบาอิวันมาซาอิบทวิรดประจำวันยามเช้าและยามเย็นอันที่หนึ่งให้อ่านอายะห์กุรซีเช้าเย็นก่อนนอนหรือหลังละหมาดฟัรดูชัยฏอนจะไม่เข้าใกล้เป็นเหตุให้เขานั้นได้เข้าสวนสวรรค์สองให้อ่านอายะห์สองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อันบักเราะห์หนึ่งครั้งในเวลากลางคืนในบ้านเมื่อไรก็ได้มันจะปกป้องและคุ้มครองให้พ้นจากความชั่วร้ายสามให้อ่านซูเราะห์อันอิคลาสหรือเรียกว่ามุอวิซะตีนซูเราะห์อันฟะลักและซูเราะห์อันนัสเช้าสามครั้งและเย็นสามครั้งมันจะเป็นการทดแทนอย่างเพียงพอแก่เขาจากทุกๆสิ่งสี่ให้อ่านว่าบิสมิลลาฮิลลซีลายะรุดูมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสะมาวะฮุวัสสะมีอุนอะลีมความว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ซึ่งไม่มีสิ่งใดบนพื้นแผ่นดินและชั้นฟ้าสามารถที่จะให้โทษพร้อมๆกับพระนามของพระองค์ได้และพระองค์ผู้ทรงได้ยินและรอบรู้ยิ่งอันนี้ให้อ่านเช้าสามครั้งและเย็นสามครั้งเขาก็จะไม่ประสบกับความทุกข์ภัยอย่างกระทันหันและไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายเขาได้ห้าให้อ่านว่าอะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามะฮ์มินชัรริมาคอลักความว่าฉันขอความคุ้มครองด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้สมบูรณ์ยิ่งให้ความปลอดภัยและพ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างอันนี้ให้อ่านเช้าสามครั้งและเย็นสามครั้งหรือสามารถที่จะอ่านได้เมื่อแวะลงที่หนึ่งที่ใดในระหว่างการเดินทางสามารถที่จะปกป้องสถานที่พักพิงให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงห้าหกให้กล่าวว่าฮัสบีอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮูอะลัยฮิตะวักกันตุวะฮุวะร็อบบุลอัรชิลอะซีมอัลลอฮ์ทรงเพียงพอสำหรับฉันไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์แด่เพียงพระองค์เท่านั้นที่ฉันได้มอบหมายและพึ่งพาและพระองค์คือองค์อภิบาลแห่งบัลลังก์อันยิ่งใหญ่อันนี้ให้อ่านเช้าเจ็ดครั้งและก็เย็นเจ็ดครั้งอัลลอฮ์ก็จะทดแทนให้เขารอดพ้นจากความวิตกกังวลในเรื่องของดุนยาและอาคิเราะห์เจ็ดให้อ่านว่ารอฎีตุบิลลาฮิร็อบบะวะบิลอิสลามิดีนาวะบิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบียะฉันพอใจด้วยอัลลอฮ์เป็นองค์อภิบาลพอใจด้วยอิสลามเป็นศาสนาของฉันและพอใจด้วยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นศาสนทูตอันนี้ให้อ่านเช้าสามครั้งและก็เย็นสามครั้งผลของมันก็ย่อมเป็นสิทธิ์สำหรับอัลลอฮ์ที่จะทรงโปรดปรานสำหรับเขาอันที่แปดให้อ่านว่าอัลลอฮุมมะบิกะอัสบะฮ์นาวะบิกะอัมไซนาวะบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตวะอิลัยกันนุชูรอันนี้ดุอาสำหรับยามเช้าโดยมีความหมายว่าโอ้อัลลอฮ์เราได้มีชีวิตอยู่ในเช้าค่ำคืนนี้ด้วยพระนามของอัลลอฮ์และเราได้มีชีวิตในค่ำคืนนี้เช้านี้ด้วยกับอัลลอฮ์พระองค์ทำให้เรานั้นมีชีวิตชีวาและการตายไปการมีชีวิตด้วยพระองค์และให้เราฟื้นขึ้นมากลับคืนสู่พระองค์และดุอาสำหรับกล่าวยามเย็นอัลลอฮุมมะบิกะอัมไซนาวะบิกะอัสบะฮ์นาวะบิกะนะฮยาวะบิกะนะมูตุวะอิลัยกันมัซีรเราได้มีชีวิตค่ำคืนนี้เราได้มีชีวิตเย็นนี้ด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์และเช้านี้ด้วยพระนามของอัลลอฮ์และเรามีชีวิตอยู่และตายไปและเราจะกลับไปสู่พระองค์อัลลอฮ์อย่างแน่นอนให้อ่านเช้าและก็เย็นและมีรายงานที่ส่งเสริมให้เรานั้นอ่านดุอาเช้าและก็ดุอาเย็นอันที่9ให้อ่านอัสบานะอะลาฟิตรตินอิสลามวะกะลิมะตินอิคลาซีودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملة أبينا إبراهيم صلى الله عليه وسلم حنيفا مسلما وما كان من المشركين เรามีชีวิตอยู่ในเช้านี้ค่ำคืนนี้บนกะลิมะห์แห่งอิสลามและถ้อยคำอันบริสุทธิ์คำปฏิญาณตนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และบนศาสนาของนบีของพวกเราคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบนศาสนาบิดาของเราคือท่านนบีอิบราฮิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่ยึดบนแนวทางที่เที่ยงตรงและยอมจำนนเสมอ
และเขาไม่ใช่คนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีอันนี้ให้อ่านในยามเช้าและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้อ่านมันด้วย10ให้อ่านว่าอัลลอฮุมมะอัสบะฮนะบีมินนิอ์มะตินเอาบิอะฮัดินมินคัลกิกะฟะมินกะวะฮดักลาชะรีกะละห์ฟะละกัลฮัมดุวะละกัชชุกรุโอ้อัลลอฮ์ไม่มีเนืมัดการประทานอันใดที่อยู่กับเราในเช้านี้ค่ำคืนนี้และกับสิ่งอื่นๆในมวลสรรพสิ่งของพระองค์นอกเสียจากว่ามันจะมาจากพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นโดยไม่มีภาคีทั้งสิ้นดังนั้นการสรรเสริญและการขอบคุณจึงเป็นของพระองค์ทั้งสิ้นอันนี้ให้อ่านเช้าเย็นผลของมันคือเขาจะได้ทำหน้าที่ในการขอบคุณสำหรับกลางวันและกลางคืนของเขาส่วนถ้าเป็นตอนเย็นก็ให้เราเปลี่ยนจากสำนวนอัลลอฮุมะอัสบะฮะให้เป็นอัลลอฮุมะอัมไซนบีจนจบที่11อ่านว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสบะฮตุอุชฮิดุกะวะอุชฮิดุฮะมะละตะอัรชิกวะมะลาอิกะติกวะอัมบิยาอะกะวะญะมีอิคัลกิกะบิอันนะกะอันตัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาอันตะวะอันนะมุฮัมมัดอับดุกะวะรอซูลักโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันมีชีวิตอยู่ในเช้านี้ด้วยกับการขอให้พระองค์เป็นสักขีรวมทั้งมลาอิกะห์ผู้ทูลอารัชของพระองค์และทุกๆสรรพสิ่งของพระองค์เป็นสักขีว่าพระองค์นั้นไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกนอกจากพระองค์และท่านนบีนั้นนับว่าเป็นเบาและศาสนทูตของพระองค์อันนี้ให้กล่าวเช้า4 ครั้งและก็เย็น4 ครั้งและผู้ใดที่กล่าว4 ครั้งอัลลอฮ์นั้นจะปลดปล่อยเขานั้นออกจากไฟนรกถ้าสำหรับช่วงเย็นก็ให้เปลี่ยนจากอัลลอฮุมะอินนีอัสบะฮตุให้เปลี่ยนมาเป็นอัลลอฮุมะอัมไซนีอัลลอฮุมะอินนีอัมไซตุจนจบ12ให้อ่านอัลลอฮุมะฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎ์อาลิมุลฆอยบิวัชชะฮาดะร็อบคุลชัยอิวะมะลีกะฮ์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอะอูซุบิกะมินชัรรินัฟซีومن شر الشيطان وشركه وأن أعترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم ความว่าโอ้เราผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งที่ซ่อนเร้นและเปิดเผยโอ้พระผู้อภิบาลและผู้ทรงครอบครองแห่งสรรพสิ่งทั้งมวลฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากความชั่วร้ายของตัวเองและจากความชั่วร้ายของชัยฏอนและสมุนของมันและฉันขอความคุ้มครองจากความชั่วที่ฉันกระทำต่อตัวเองและความผิดต่อมุสลิมผู้อื่นอันนี้ให้อ่านเช้าเย็นก่อนนอนมันจะช่วยปกป้องเราให้พ้นจากการกระซิบกระซาบของชัยฏอนมารร้าย13อ่านว่าอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินันฮัมมิวันฮัซนีวะอูซุบิกะมินันอาจซิวันกัสลิวะอูซุบิกะมินันจุบนิวันบุกลิวะอูซุบิกะมินฆอลบะติดไดนีวะกอฮริรริญาลโอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงอภิบาลแห่งเราข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความกังวลและความทุกข์ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากความอ่อนแอและความเกียจคร้านขอข้าพระองค์จะขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความขี้ขลาดและความตนีขี้เหนียวข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากหนี้สินและภัยคุกคามการขู่เข็นจากบุคคลที่ชั่วร้ายอันนี้ให้อ่านเช้าและเย็นมันจะช่วยกระจัดความโศกเศร้าและความทุกข์ความกังวลและมีการปลดหนี้14อัลลอฮุมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตะขะลักตะนีวะอะนะอับดุกะวะอะนะอะลาอะห์ดิกะวะวะอ์ดิกะมัสตะฏอตุอะอูซุบิกะมินชัรริมาศะนะอตุอะบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยوأبوه لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ความว่าโอ้อัลลอฮ์พระองค์คือพระผู้อภิบาลของฉันไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์พระองค์ทรงได้สร้างฉันและเบาฉันคือเบาของพระองค์ตัวฉันกับสัญญาแห่งการตอบแทนที่ดีและสัญญาแห่งการลงโทษของพระองค์ฉันทำได้เท่าที่ฉันนั้นมีความสามารถเท่านั้นฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากความชั่วร้ายที่ฉันได้กระทำเอาไว้ฉันกลับไปหาพระองค์ด้วยกับการยอมรับในความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อตัวฉันและฉันขอกลับไปหาพระองค์และยอมรับความผิดของฉันดังนั้นขอได้โปรดปรานอภัยโทษแก่ฉันเถิดเพราะแท้จริงแล้วไม่มีผู้ใดที่จะสามารถให้อภัยในบาปต่างๆนอกจากพระองค์เท่านั้น
อันนี้เป็นแม่บทในการกล่าวขอดุอาในการอภัยโทษทุกเช้าเย็นผลของมันผู้ใดที่อ่านมันในเวลากลางวันด้วยกับความมั่นใจและเขาก็จะเสียชีวิตลงในวันนั้นเขาก็จะเป็นหนึ่งในบรรดาเจ้าสวนสวรรค์และผู้ใดที่อ่านมันในเวลากลางคืนและเขาก็มั่นใจและเขาก็ได้เสียชีวิตลงในคืนนั้นเขาก็จะเป็นหนึ่งในบรรดาชาวสวรรค์เช่นเดียวกัน15ให้อ่านว่ายาฮัยยูยากัยยูมบิเราะห์มะติกะอัสตะกีซุอัสลิฮลีชะนีกุลละฮูวะลาตะกินนีอิลานัฟซิตัรฟะตุอัยนีโอ้ผู้ทรงชีวิตผู้ทรงดำรงการบริหารจัดการทุกๆสรรพสิ่งด้วยพระองค์เท่านั้นที่ข้าวิงวอนขอความช่วยเหลือดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดปรับปรุงกิจการต่างๆของข้าให้ดีขึ้นด้วยเถิดและโปรดอย่าได้ทอดทิ้งและปล่อยวางเป็นภาระแก่ตัวของข้าแต่เพียงลำพังโดยไม่ได้รับการสนับสนุนและการช่วยเหลือจากพระองค์แม้แต่กระพริบตาเดียวเป็นดุอาให้อ่านเช้าและเย็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียแก่ฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาให้อ่านมัน16ให้อ่านว่าอัลลอฮุมะอาฟินีฟีบะดานีอัลลอฮุมะอาฟินีฟีซัมอีอัลลอฮุมะอาฟินีฟีบัศรีอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลกุฟรวัลฟักรอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิลกับรลาอิลาฮะอิลลาอันตะความว่าโอ้อัลลอฮ์ฉันขอโปรดประทานพลานามัยที่ดีแก่เรือนร่างของฉันโอ้อัลลอฮ์ขอได้โปรดประทานพลานามัยที่ดีแก่การฟังของฉันโอ้อัลลอฮ์ขอโปรดประทานพลานามัยที่ดีแก่การมองเห็นของฉันไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์โอ้อัลลอฮ์แต่จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากการฝ่าฝืนและความยากจนฉันขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากการลงโทษในหลุมศพไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เท่านั้นดุอาต้นนี้ให้อ่าน3 ครั้งเช้าและ3 ครั้งเย็นเพราะมีรายงานจากท่านนบีนั้นอ่านดุอาต้นนี้17อ่านว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟวะวัลอาฟิยะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์อัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกัลอาฟวัลอาฟิยะฟีดีนีวะดุนยายาวะอะห์ลีวะมาลีอัลลอฮุมมัสตุรเอาราตีวะอามินเราอาตีอัลลอฮุมะฟัซนีมินบัยนะยะดัยยะวะมินคัลฟีวะอันยะมีนีวะอันชิมาลีวะมินฟาวกีวะอาอูดุบิอาซอมะติกะอันวะตาลมินตะห์ติความว่าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันวิงวอนขอต่อพระองค์ได้ทรงโปรดประทานอภัยและความปลอดภัยแก่ฉันทั้งโลกนี้และโลกหน้าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอต่อพระองค์ทรงโปรดประทานอภัยทั้งความผิดในศาสนาของฉันในโลกนี้ของฉันครอบครัวของฉันและทรัพย์สินของฉันโอ้อัลลอฮ์ขอทรงได้โปรดปกป้องเอาเราะห์สิ่งที่บกพร่องในตัวของฉันและความลับที่ผู้อื่นไม่ควรรู้เห็นของฉันและขอโปรดประทานความสงบเยือกเย็นในใจของฉันโอ้อัลลอฮ์ขอทรงโปรดคุ้มครองฉันให้พ้นจากความชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังของฉันเบื้องขวาของฉันและเบื้องซ้ายของฉันเบื้องบนของฉันและฉันขอความคุ้มครองด้วยกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์จากการถูกจู่โจมจากเบื้องล่างของฉันหมายถึงถูกธรณีสูบดุอาต้นนี้ให้อ่านเช้าและก็เย็นเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่เคยละทิ้งคำพูดเหล่านี้ทั้งในยามเช้าและก็ยามเย็น18ให้อ่านว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิอะดะดะคัลกิวะริฎอนัฟซิวะซีนะตะอัรชิวะมิดาดะกะลิมาติความว่ามหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์และด้วยการสรรเสริญสดุดีต่อพระองค์ที่มากมายตามจำนวนสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้างมาความพึงพอใจของพระองค์ตามน้ำหนักอารัชบัลลังก์ของพระองค์และตามจำนวนน้ำหมึกแห่งพจนาฏของพระองค์ดุอาต้นนี้ให้อ่าน3 ครั้งยามเช้าใครที่อ่านมันเขาก็จะได้ผลบุญดีกว่าการนั่งซิกรุตั้งแต่รุ่งอรุณจนถึงเช้า